สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครับเราก็อยู่ที่จุดตัดทางรถไฟสีคิ้วนะครับวันนี้ครับมีรถจากอันต้อม4304มารอนะครับจุดตัดทางรถไฟไม่ได้เอาขึ้นกันลงนะครับในการกำลังลงนะครับนะครับการเรียบร้อยครับจะมีรถจากอันต้อมอีกคันจอดด้านหลังนะครับเขาจะไปรับอันต้อมคันนึงนะครับที่จอดอยู่ไปต่อครับนี่คือเราไม่ได้ไปนะครับมีสตินะครับไปยกเครื่องพันขึ้นก่อนขึ้นแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ